ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel แบฮักก็พอดีมาตามหาถั่วแระญี่ปุ่นที่ชอบคือเราอะประทับใจแพคเกจจิ้งเขามากเว้ยเราเป็น FC แบรนด์เนี่ยมานานแล้วสุดท้ายวันนี้ก็ได้มาที่สวนถั่วแระญี่ปุ่นนี้นะครับทุกคนเป็นไร แซ่บตาอันนี้เป็นไร่ถั่วแระญี่ปุ่นนะครับอยู่ที่อำเภออะไรนะฮะแม่เลยครับ บ้านแม่ขจาร บ้านแม่ขจารมันเป็นแบบส่วนหนึ่งของจังหวัดเชียงรายฮะแล้วกำลังจะไปดูถั่วแระญี่ปุ่นกันมันคือถั่วแระญี่ปุ่นที่ปลูกในประเทศไทย ส่งออกญี่ปุ่น ส่งออกญี่ปุ่นใช่ว่า ไม่มันต้องเหยียบตรงนี้ โอ้ยนี่ อันนี้มันถั่วแน่เหรอพี่ ทัวครับ ผมมันมีขนๆอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ครับ กี่วันเก็บได้ครับพี่โอ เก็บ 68 วันครับ 68 วันที่แซมก็จะเป็นดอกนะครับ อ๋อ นี่ดอกถั่วแล้วเหรอครับ ดอกตัวแรกครับ ผมเท้าความให้ฟังนะครับคือซานมันชอบถั่วแระญี่ปุ่นเราก็เลยไปถามคนรู้จักว่าเอ้ยเราอยากจะมาไล่นี้จังเลยแบบอยากรู้ว่ามันมีที่มาอย่างไงก็เลยมาเจอที่เนี่ยแหละครับเป็นบริษัทชื่อว่าลาโคเขาก็เป็นตระกูลที่ทำแบบว่าเกี่ยวกับเพาะปลูกนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์มาร์เก็ตติ้งอุบไว้ให้ข้างล่างแล้วกันใครสนใจก็ไปอ่านเอาเองล่าสุดเนี่ยก็คือเขาก็ทำโปรดักที่เป็นถั่วแระส่งออกนะฮะหลักๆเลยเป็นฟรอเซนฟู้ดครับแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เราได้มาออกไร่แบบมาดูเกษตรกรจริงๆเป็นไร่ของลูกไร่แล้วก็ทำแล้วก็ส่งไปให้ทางโรงงานของบริษัทเขาก็จะมีลูกไร่ของเขาอะแล้วก็เป็นไร่ของเขาเองด้วยอะไรอย่างงี้ดูถ่ายในมือถือเหมือนมาเที่ยวญี่ปุ่นเลย สตอรี่อะ พี่โอครับทำไมเราต้องทำแบบเป็นร่องอย่างเงี้ยครับ เวลาให้น้ำเราจะให้ตามร่องตรงเนี้ยครับเอาน้ำเข้าแล้วพอมันชื้นปุ๊บเขาก็เอาออกถ้าเราไม่ทำเป็นร่องเนี้ยเวลาเราให้น้ำปุ๊บเนี่ยมันก็จะขังเสร็จปุ๊บมันก็จะตายอันนี้มันก็จะเป็นโรคที่เกิดจากชราถ้ามันชื้นเยอะๆเนี่ยมันก็จะตายครับมันตาย เขาเป็นโควิดป่ะฮะ ไม่ใช่ครับ เป็นชราครับนี่จะเป็นพันธุ์ดอกสีม่วงนะครับ พันดอกสีม่วง มันจะเป็นดอกสีเมื่อกี้สีขาวใช่ไหม สีขาว นั่นนี่ตะกี้สีขาวนี่สีม่วงพาสเทล อ๋ออ้อย สีม่วง อ้อย อันนี้จะเรียกว่าพันธุ์ลานาสองนะครับจุดเด่นของพันธุ์นี้ก็คือมันจะมีกลิ่นหอมคล้ายกับใบเตยอายุการเก็บเกี่ยวเนี่ยพันธุ์เนี่ยจะเก็บ75 วันพันธุ์เมื่อกี้เก็บ68รสชาติเหมือนกันไหมคะ รสชาติเหมือนกันครับแต่ว่าพันธุ์75เนี่ยจะหวานกว่าเวลาเราต้มมันจะมีกลิ่นคล้ายๆใบเตย โอ้โห โอ้โห ถั่วลันเตากลิ่นใบเตย เขาบอกว่าตรงนี้มีลูกไร่ประมาณ500 คนนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ของชาวบ้านใช่ไหมชาวบ้านก็แบ่งมาปลูกต้นกล้าข้าว อันนี้เป็นกล้าข้าวตรงนู้นต้นข้าวโพดป่ะครับพี่ ครับผม ใช่ไหมต้นข้าวโพด อยู่ตรงนู้น เรียกได้ว่ามีกินมีใช้นะฮะอย่างตำแหน่งของพี่โอนี่เรียกว่าอะไรครับพี่ เจ้าหน้าที่ส่งเสริมครับการเกษตรคล้ายๆครูมาสอนมาแนะนำตั้งแต่เริ่มปลูกดูแลเก็บเกี่ยววางแผนปริมาณของเข้าโรงงานทีมผมก็จะมีอยู่ประมาณ28 คนก็จะกระจายอยู่ทุกพื้นที่มีปัญหาเขาก็ไปหาที่บ้านพักที่ต้นที่เป็นโรคพบเจอแมลงเนี่ยไปถามว่าเราจะจัดการยังไงอะไรเงี้ยครับ โอ้ยไปเคาะถึงบ้านเลยนะครับ คนดูคนไหนอยากทำอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรอะไรอย่างเงี้ยต้องมีนะครูชาวบ้านที่ลาโคนี่แบบเขาบอกว่าส่งออกถั่วแล้วประมาณ20 ตัน 20,000ครับ เอ้ย20,000 ตัน 20K 20K ใช้ครูชาวบ้านนี่เท่าไหร่ครับ 28 คนครับลูกไร่ก็ประมาณ 2,000 กว่าเกือบ 3,000แล้วครับ โอ้โห ใหญ่มาก บริษัทนี้ไปอยู่ที่ไหนมา ทำไมเราไม่เคยรู้จักนี่จานชาวบ้านทำพัดทามฮะมีเลขเด็ดก่อนครับ เอาไหมจาน จำคิดบางแสนได้ไหม คลิปบางแสนนี่ซื้อเลขมา616263 ออก64 ออก64 ใช่จริง นะฮะอันนี้เขาอยากได้รูปสวยๆเขาเลยต้องเดิ ลงทุน เดินเข้าไปในแปลงนะครับเอายังไงล่ะครับ ดูลำบากนะในการได้อินเสิร์ต นั่นไงเห็นไหม อะไรวะ เสียงเท้าตัวเอง ตกใจเสียงเกาหัวเลยพี่โอเกาหัว ตัดเข้าสู่อินเสิร์ตสวยๆครับยิ้ม1 2 3โอเค อะไรวะให้มันดูมีลมหรือไง ใช่ทำให้มันมีลมไง อันนี้อะไรคะ อัน พี่ นี้ โอ เป็นดอกตัวแระนะครับ อันนี้ก็อายุประมาณ28 วันดอกก็จะ จะกลายเป็นฝัก ใช่ครับมันก็จะกลายเป็นฝักแบบนี้นะครับ
เริ่มแตก อ๋อนี่แบบจิ๋ว จิ๋วๆมันจะเป็นจิ๋วๆก่อน สิริตั้งโกโปรไว้ไหมตั้งแต่วันที่1 ถึง 45แล้วก็ ใครอยู่เก็บ แกตรงนี้ชาวบ้านกำลังเก็บเกี่ยวอยู่นะคะ สีร่มคือแบบเหมือนซื้อเป็นโหลแล้วมาแจกกันอะ คือจริงๆ เก็บได้ทั้งวันไหมคะหรือมีช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเก็บไหมคะ ช่วงเช้าครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเข้าโรงงานตอนบ่าย นี่พี่ดุกนะคะเป็นเจ้าของนะคะ เขาคือคนที่อยู่ใน Marketing Group ครับ ใน นี่ Marketing Group อาจจะดูดีกว่านี้ครับใส่ ก็คือที่ดินทุกส่วนต้องใช้ให้ครบทุกตารางเมตรนะคะ จริงๆ ตรงเนี้ยมันเป็นทางเดิน แต่เขาบอกว่าขอปลูกข้างๆ รอบๆ หน่อยแล้วกัน แล้วก็กลายเป็นอย่างเงี้ยครับ เนี่ยดูคุณผลผลิตตั้งเท่าไหร่ ถ้าคุณไม่ปลูกอะดูเด็ก นี่ครับ โอ้ต้นหนึ่งได้หลายอันเลยนะ ใช่ มันจะมีบางหลุมที่แบบเขาบอกว่ามันจะมีโรคอยู่ในบางหลุม แปลกกับพืชมันแบบมันไม่ต้องโซเชียลดิสแทนอะ อ๋อ มั คือ เป็น ตายก็ตายคนเดียวไปเลยใช่ปะ ตายก็ตายคนเดียวไม่ปล่อยใคร โอ้โห เยอะมาก คิดว่าตลาดนัด เด็ดแล้วก็จะจับตรงโคนต้นเนาะ ค่ะ ฝักที่เราจะเอาเนี่ยตามมาตรฐานของเราก็จะเอาตั้งแต่2 เมล็ดขึ้นไป ครับเราจะเอาถึงจะเข้าโรงงานได้ มันมี1 เมล็ดด้วยเหรอครับ 1 เมล็ดมีครับ เฮ้ยชอบขนมันยังไงครับ เนาะ คุณผู้ชมเห็นขนมันไหมครับ แกเม็ดที่นี่ใหญ่อ่ะ โอ้เทียบกับนิ้วก้อยแบบใหญ่มาก ชิมไหม ชิมดิชิม ปองมาละชิม หวาน จริงปะเนี่ย จริงถ้าต้มนี่คือดีเฮ้ยเม็ดใหญ่อ่ะ ขัดใจเวลากินถั่วแล้วเล็กๆอ่ะ ชอบใช่ไหมล่ะ ชอบ โอ้โหดูฝักนี้ดิต้นหนึ่งได้ประมาณกี่ฝักอะครับป ถ้า ระ ฝั มาก ณเฉ มาต ลี่ ร ย ฐานก็ประมาณ 20 ถึง 30อะครับครับ ได้ยินเสียงไหมฮะ จะมีเสียงระงมคุยกันเป็นทอดๆนะครับผมว่าเขาน่าจะโซเชียลดิสแทนกันครับ แต่จิตวิญญาณ แบบโซเชียลดิสแทน ใช่ แต่จิตวิญญาณของการเมาส์มอยมันต้องเมาส์มอยนะครับตามภาษาชาวบ้าน ตัดเพื่อจะเก็บเกี่ยวผลผลิตดูดิมันเก็บข้าวเลยอ่ะโอ้ ตัดทิ้งอย่างเงี้ยมันก็ไม่งอกเลยนะครับพี่โอ ไม่แล้วครับจากนี้เขาก็จะควร อ๋อ เป็นพืชล้มลุก เป็นพืชปีเดียวครับพืชที่แบบตัดปุ๊บก็ซื้อทำใหม่ปลูกใหม่ มันจะมีพืชยืนต้นนะเหมือนลำไยพวกนี้เป็นพืชยืนต้นพอเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วมันก็จะออกมาอีกในปีถัดไปแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นพืชฤดูเดียวพอเก็บเสร็จปุ๊บเราก็ปลูกใหม่ พืชล้มลุกนะฮะ ใครที่สอบนะครับ ถ้ายืนต้นก็คือเก็บแล้วก็เดี๋ยวก็งอกใหม่ฮะอันนี้ล้มลุกเนี่ยฮะเขาจะตัดมากองอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วร่มเนี่ยที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยครับ เดี๋ยวร่มอ่ะเขาก็จะค่อยๆย้ายมาตรงนี้ พฤติกรรมนี้เขาเรียกว่าการลงแขกใช่ไหมฮะ ครับ ลงแขกแปลว่าอะไรครับสิริครับ มาช่วยเก็บเกี่ยวฮะเก็บเกี่ยว นี่เขามองหน้าเราว่าเราหลบสายตาเรา อื้อหือ อ๋อคุณลุงเหนื่อยไหมคะ ก็เหนื่อยเนาะร้อน ร้อนเนอะยิ้มให้กล้องหน่อยครับยิ้มให้กล้องหน่อย เฮ้ย โอ้โหใช้ขวานด้วย อันนี้จะเป็นปมรากถั่วนะครับก็คือจะเป็นเชื้อแบคทีเรียที่มันจะอาศัยอยู่ใน เป็นตุ่มๆ ใช่ตุ่มๆอยู่ตามรากถั่วจะตึงตัวธาตุอาหารเขาเรียกว่าธาตุไนโตรเจนอยู่ในอากาศให้กลับคืนมาอยู่ในดินโดยที่จะเป็นประโยชน์กับที่ดินมากเลย ที่เราเรียนนี่ไม่เคยเห็นของจริงเลยนะ ใช่ แปลว่าอะไรปลูกถั่วก็คือดินมันจะสมบูรณ์ขึ้นเหรอครับ ใช่ฮะก็จะเป็นการคัดเบื้องต้นหลังจากเด็ดจากในแปลงมาแล้วเราก็จะมาคัดก็จะเอาฝักเมล็ดเดียวเมล็ดที่เป็นโรคบ้างอะไรเงี้ยครับออกอันนี้จะเป็นที่โอเคละที่เขาคัดผ่านครับก็ส่งเข้าไปโรงงานครับ นี่ไม่ใช่แค่นี้นะทุกท่าน นะครับเขาจะแบกมาแบกในแปลงคัดครับ ฟังเสียงนะครับเพื่อนนะกรึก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  ช่างเสร็จปุ๊บก็จะมีแผนกการเงินจ่ายเงินให้ อ๋อ ครับเป็นค่าเด็ด อ๋อคือเด็ดปุ๊บจ่ายเลยใช่ไหม ครับ คะ จ่ายเลยครับเขาก็จะมีเรทราคาที่เขา นี่ จ่าย ดูเรทราคาเลย ขอดูเลทหน่อยฮะ อันนี้เปิดเผยได้ไหมคะ อ๋อนี่มีเลทด้วย อ่า ง่ายๆมีต้นเชือก 1 กิโลซะอ๋อคูณให้เขาเฉยๆใช่ไหมคะอ่า จะได้ง่าย เขาบอกว่าแบร์ฮักได้กินสดกว่าคนญี่ปุ่นหนึ่งอะคือเพิ่งเก็บจากไร่มาเลย คือเก็บวันนี้เลยครับ กรอบ หยิบไปเรื่อย อืม โอ้โหปิดออกมาเลย อยากได้เกลืออืม ดู
ดูข้างในโอ้ดูความฉ่ำเลยมันมีแบบน้ อันนี้เหมือนที่กินตามร้านอาหารญี่ปุ่น อืม แต่ไอเนี่ยโคตรแจ่ม ไหน กินแล้วงง เฮ้ยกลิ่นมะลิ ำอ๋อที่เขาบอกว่าดอกเหมือนใบเตยป่ะดอกที่กลิ่นเหมือนใบเตย อัปเตอร์เทสเป็นใบเตยเลย โหอร่อยอ่ะ ลื่น เม็ดสวยมาก สวยมากดูดิ กินแล้วมันหอมอ่ะอุ้ยจาน สดจัด สดจัดโอ้ อันนี้แค่ต้มนะเนี่ยอันนี้คือกินแบบสดกว่าญี่ปุ่นนะ สดกว่าที่ญี่ปุ่นกินนะครับ สดจริง โอ้โห ๆ เหมือนหยิบของเซลล์อ่ะคุณผู้ชมอย่าว่าพวกเรา ตะกะนะครับ เราตะกาจริง โอ้โหโกย ๆ ไม่คือพี่เขาให้เราเขาบอกว่าไอ้พันธุ์เนี้ยพันธุ์ที่มันเป็นกลิ่นใบเตยเนี่ยเขาเพิ่งเก็บเกี่ยวครั้งแรกเปิดฤดูการเก็บเกี่ยวสดจัด เฮ้ยคือมันกรอบมันดีมากร้านอาหารญี่ปุ่นทั้งหลายนะคะ ถ้าใครอยากใช้ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ๆเกษตรกรนะครับ ใครอยากมีรายได้ ก็ติดต่อมาได้นะครับ มันดีจริง ถึงที่บริษัทลาโคแล้วนะครับ ก็สภาพนะฮะ ผมมีน้ำแดงมาไหว้ด้วย ใช่เมื่อกี้ออกแดดนานนะครับ แล้วก็ทางมันแบบนิดนึงอะนะ เออ ทำถนนก็เรียบร้อย เมา ไปแล้วหนึ่งศพผมกับสิริก็จะรับหน้าที่เป็นคนพาทุกคนเดินในช่วงนี้นะครับ แล้วก็พี่ดุ๊กก็จะพาเราไปเดินด้วยเหมือนกันนะครับ ครับผม ไปลาก่อนซาน บายบายตามสเต็ปทุกโรงงานต้องมีการแต่งตัวนะครับ แต่โรงงานนี้เจ๋งอย่างหนึ่งอะไรรู้ป่ะ อ๋อไม่ต้องเกี่ยวหู ใช่ที่คาดปากไม่ต้องเกี่ยวหู ปกติไปโรงงานไหนเกี่ยวหูทุกที ใช่ อันนี้เกี่ยวหลังเลย โรงงานที่ผมเคยเข้ามาตลอดชีวิต ไม่เคยมีการล้างมือ2 รอบครับ อันนี้เป็นโรงงานแรกที่ใส่ถุงมือแล้วล้าง คือปกติผักผลไม้มันแบบจะกินก่อนกินมันต้องล้างอีกรอบใช่ป่ะ อันนี้ก็คือแบบเอาสะอาดแบบชัวร์ป้าบเลย โอ้โหมีฉีดแอลกอฮอล์ใส่ถุงมืออีกอะไรมันจะขนาดนั้น โอ้เหมือนตลาดเลย โอ้ my god โอ้ดูมนุษย์ดิ ทุกคนเยอะมาก นี่เลยคือลายคัดนะเป็นส่วนของการคัดเอาสิ่งที่ลูกค้าไม่ต้องการออกที่เราไม่ต้องการออก อันนี้ก็คือสิ่งที่เราไม่ต้องการครับ ก็คือมีแมลงกัดเจาะมีหนอนนะครับมีเม็ดค้ำมี2รีบ1มีขั้วฉีกมี1เมล็ดโอ้โหละเอียดมาก ประมาณ24-25 รายการเกือบ30 รายการนะครับ ที่ต้องคัด เฮ้ย ตอนแรกเราก็นึกว่าถั่วแระเนี่ย เอามาบรรจุซองขายมันก็ไม่ได้ยากใช่ป่ะ อาจจะแค่ล้างเฉยๆก็ได้ นี่มาคัดอีก โอ้ my god อันนี้คือแบบเขาคัดกันเสร็จแล้วใช่ป่ะถั่วมันก็จะมาลงตรงนี้แล้วก็จะไหลขึ้นมาตรงนี้ไหลไป แล้วมันก็จะไปบรรจุข้างในนู่นไปเดินเข้าไปดูโอ้โหเสียงดังมาก ดูครับเสียงดังขนาดไหน คนทำต้องปิดหูอ่ะดูตรงนี้ดิ โอ้อะไรมันสั่นๆเต็มไปหมดเลยอ่ะ อันนี้คือมันเป็นถั่วที่ถูกฟรีซมาแล้วเว้ยสังเกตสีมันจะปุยๆขาวๆเห็นไหมแล้วที่มันสั่นๆนะเพราะว่าไม่ให้มันติดกันเนี่ย อันนี้เราคัดอยู่ที่ประมาณ3 ตันต่อชั่วโมง นี่มาดูครับมาดูตรงนี้ฮะเห็นเม็ดที่ตกลงมาข้างล่างนี่ไหมฮะอันนี้คือสิ่งที่ลูกค้าไม่ต้องการนะเม็ดมันไปไว เม็ดมันเล็กมันรีบมัน ตรงนี้ไม่ เล็กกว่า7ลิตร ตรงนี้ไม่เหมาะกับการเล่นมุกนะครับเสียงมันดังจริง ใช่ ผมจะพยายามไม่เล่นมุกแล้วกัน มีที่แบบนี้ในเชียงใหม่ด้วยคือเขาบอกว่าที่มันจะต้องแบบสะอาดมากๆเพราะว่าเนี่ยคนมันจะต้องจับถั่วไงฮะจะต้องใช้มือคัดแล้วลูกค้าเวลากินถั่วแล้วอะบางคนเขาไม่ได้ปอกแล้วกินนะเขากินทั้งอันเลยแล้วก็ดูด ใช่มันต้องสะอาดที่สุดนะ ใช่โอ้โห อันนี้เป็นถั่วที่ผ่านการคัดมาแล้วนะครับก็จะลงสู่สายพานนี้เพื่อไปอยู่ในเครื่องบรรจุถุง อันนี้ถั่วเมื่อกี้มันจะเข้ามาตรงนี้แล้วก็จะพาขึ้นลิฟต์ขึ้นไปข้างบนตรงนี้ขึ้นไปไหนเหรอไปบรรจุถุงจะเข้าถุงดูลิฟต์ดิลิฟต์สูงมากเลยอะโอ้โหนี่บรรจุถุงแล้ว ความสะใจก็คือเป็นภาษาญี่ปุ่นฮะเห็นไหมฮะเป็นภาษาญี่ปุ่น เป็นภาษาญี่ปุ่น เพราะอะไรครับ
ส่งออกญี่ปุ่น ไม่มันน้อยมากนะที่โปรดักต์ไทยส่งออกญี่ปุ่น ใช่ โอ้ภูมิใจสุดๆ อันนี้คือเครื่องเช็คน้ำหนักนะครับ ชีวิตนี้ผมไม่เคยคิดว่าจะได้มาเห็นอะไรอย่างนี้ นี่ไงน้ำหนักมันอยู่ที่สีเขียวก็คือโอเค แต่ถ้ามันไม่โอเคอะฮะก็ดีดอกเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้ไม่ลังเลไม่ลังเล อันนี้อะไรครับพี่ลุง คือเครื่องเอ็กซเรย์ครับ คือเมื่อมันผ่านตัวเช็คน้ำหนักมาแล้วเนี่ย ก็จะผ่านตัวนี้ ก็จะดูว่ามีวัตถุแปลกปลอมสิ่งแปลกปลอมในหัวของเราหรือเปล่า เอ็กซเรย์ถั่วเลยนะพี่ ครับ โอ้นี่ผ่านหลายขั้นตอนมากนะชั่งน้ำหนักสแกน ผมงงว่าเวลาซื้อเครื่องอะไรแบบเนี้ย เราต้องซื้อว่าอะไร เครื่องเอ็กซเรย์ถั่วอีกครับต้องเซิร์ช Google หนัก ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน เป็นเอ็กซเรย์อาหารนี่แหละฮะ เดี๋ยวตัวที่มันไม่โอเคมันจะล่วงลงไป เฮ้ย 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 เฮ้ยปื๊ด เราก็จะมีนั่นก็คือโค้ดตรงนี้ใช่ไหมฮะ อ๋อยิงโค้ดไปด้วยเลย ใช่ครับ แล้วก็จะผ่านตรงนี้ อันนี้คือตัวเช็คน้ำหนักอีกรอบ ถ้าโอเคเขาจะเขียวใช่ไหมฮะ ใช่ครับ แล้วมีวิญญาณรออยู่ตรงนั้นนะฮะ อันนี้เขาทำอะไรครับพี่ดุ๊ก เป็นการสุ่มครับของ QC ที่มีแถบสีเหลืองตรงหัวนี่คือแผนก Quality Control อ๋อ ก็ต้องเอาของผลิตภัณฑ์สำเร็จมาสุ่มตรวจดูว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วหัวฟ้าล่ะครับหัวฟ้า อันนี้ก็เป็นหัวหน้าทีมของพนักงานคอยคุมที่เป็นหมวกขาว อันนี้ก็เป็นหัวหน้า 2 ขีดก็หัวหน้าใหญ่1 ขีดก็เป็นลูกน้อง มีหัวหน้าระดับเลเวล1 ขีดกับ 2 ขีด เวลาเลื่อนยศปกติเขาให้เข็มกลัดอันนี้ให้หมวกแทนนี่คืออะไรครับพี่ ตารางว่าวันนี้เราทำอะไรบ้าง เครื่องที่ 3 เราทำอะไร เรามาจุดตัวนี้ เครื่องที่ 1 โค้ดแล้วผลิตภัณฑ์ อ๋อโหส่งออกญี่ปุ่นหมดเลยเหรอพี่ ครับ แล้วโควิดช่วงนี้คือเขาส่งออกกันได้อยู่ไหมครับ ส่งออกได้อยู่ครับ ใช่ใครซื้อถั่วแล้วญี่ปุ่นนะ จากญี่ปุ่นมาฝากคนไทยนะ รู้เลยมาจากเชียงใหม่ อันนี้คือตัวที่เขาทำเสร็จมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นที่ขายในไทยในเซเว่นก็จะเป็นแพคเกจจิ้งแบบนี้ นี่เป็นประมาณนี้ ในไทยเซเว่นขายเท่าไหร่ เริ่มต้นที่20 บาทครับ ตอนแรกนึกว่าขายในเซเว่นมันจะเป็นถั่วที่แบบเกรดลองๆอ่ะ เกรดไม่ดีใช่ป่ะ20 บาท แต่จริงๆไม่ใช่เพราะว่าเขาผลิตเองไง มันเลยเป็นแบบของดีราคาถูก เพราะว่ามันผลิตในไทยด้วยไม่ได้นำเข้านะฮะ เย็นมากเลยอ่ะ ดูดิ มีไอเกาะเลยอะแค่แข็งมา ครับ ตอนนี้ อันนี้คือป้า อันนี้คือสภาพกล้องเรานะครับ เป็นฝ้า ฝ้า นะ ขึ้นเลย ไม่จะยืนยันว่าอยู่ในไทยนี่หันกล้องมาตรงนี้ เห็นวัดไหมฮะเห็นวัดไหมอันนี้ไทยนะตัวแรก ฟ้า ญี่ปุ่น ฟ้าดูอย่างนี้ดูญี่ปุ่นมากเลยนะ ใช่ ญี่ปุ่นครับหันปุ๊บเจอวัดเลยเฮ็ดเลนหน่อยใช่ไหมไปต่อ อันนี้เป็นห้องสุดท้ายละเป็นห้องที่ผมคิดว่าพีคสุดในทริปนี้ละครับผมเอาใส่ขาสั้นทำไมเราอ่ะ อันนี้ก็ขั้นตอนของการโหลดใช่ไหมครับแพ็คมาแล้วบรรจุแล้วใส่กล่องเรียบร้อยใช่ไหมครับผ่านเอ็กซเรย์ผ่านตัวชั่งน้ำหนักอันนี้ก็มาใส่ตู้คอนเทนเนอร์เพื่อที่จะส่งไปญี่ปุ่นละ โอ้ดูดิมีสายพานเรียงเข้าตู้คอนเทนเนอร์ด้วย ใช่มาครับโอ้โหโอ้โหเก็บน้ำแข็ง รีเมอร์ เก็บน้ำแข็งจริงๆฮะโอ้โห โอ้นี่ห้องแช่เย็นเหรอ โอ้โหแล้วพี่ทำใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอบ้าพลังเกินไปแล้ว อันนี้ก็คือสินค้าสำเร็จพร้อมที่จะส่งออก โอ้-25เพดานสูง วันนี้ก็เป็นถั่วและที่แช่แข็งแล้วเนาะต้องเอาไปทำการคั้น เฮ้ย อะไร น้ำแข็งเกาะขนตา น้ำแข็งเกาะขนตา มันหนาวมากเลยนะ-25 องศา ไปไหมครับตามไหม เดี๋ยวเก็บอินเสิร์ตด่วนสิเดโอ้ไม่ต้องอินเสิร์ตแล้วกัน ต้องรีบไปจากห้องนี้แล้วครับ โอ้ไม่ไหวแล้ว ดูน้ำแข็งดิ พี่เขาบอกว่าถ้าเราอยู่ต่ออีกสัก 2-3 นาทีอะเราจะเริ่มง่วง แล้วเราก็จะอยากนอนในห้องแบบนี้เพราะเลือดเราไหลช้าลงขนตาเริ่มเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้ว ไม่ไหวแล้ว แต่ว่าห้องเย็นอย่างนี้มันบ่งบอกอะไรรู้ป่ะ ของมันมีคุณภาพ มันสดจริงอะไรจริง อะไร เห็นรอยตรงกลางไหมฮะ รอยไหนฮะ รอยตรงกลางที่ฟุ้งๆนะฮะน้ำแข็งเกาะ น้ำแข็งเกาะกล้อง เยี่ยมเลย เช็ดไม่ออก ไปเถอะงั้นออก เช็ดไม่ออก ไอ้ลาก็จบรีวิวโรงงานลาโคเพียงเท่านี้นะครับ มีถั่วแระญี่ปุ่นที่ขายในเซเว่นนะชื่ออะไรนะพี่ ชื่อมินนามาเมะกับเซเว่นซีเล็กครับ เกรดญี่ปุ่นแน่นอน เกรดส่งออกเพราะว่ามาถ่ายให้ดูแล้ว แล้วก็เราไม่ได้รับตังค์นะ อันนี้คือแบบจานมันกินแล้วมันชอบ แล้วมันก็เนี่ยแหละมันอยากมาแล้วมันก็เมาแล้วมันก็ปล่อยผมมาคนเดียวนะครับก็ไปติดตามได้ที่เซเว่นเนาะแล้วก็ เซเว่นแล้วก็ท็อปแล้วก็โกเม่มาร์เก็ตวิลล่าฟู้ดแลนด์
บิ๊กซีดองกี เยอะจัด Tesco ๆครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ข้างล่างแล้วนะครับ ผมครับ ครับนะครับแล้วก็ขอข้อคิดพี่ ได้ครับ โควิดนี้ต้องทำยังไงฮะ โควิดนะครับ มีข้อคิดอะไรสำหรับคนที่แบบเป็นผู้ประกอบการไหมฮะ ทำใจสู้ครับ สู้ต่อไปครับ คือทำให้ดีที่สุดครับ ทำใจแล้วก็สู้งั้นสำหรับวันนี้เราก็บ๊ายบายแล้วกันนะครับ ขอบคุณพี่ดุ๊กมากที่พามา ผมครับ ขอบคุณครับ ผมครับ ก็ขอบคุณสิริที่จะเข้าไปเก็บอินเสิร์ตอีกรอบนะครับ โอ้ยไม่ไหวแล้วครับหนาวแล้ว บ๊ายบาย บาย